I've seen a lot of change, been through a lot of pain. สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องพอเฮากราบพระไหว้พระเสร็จแล้วนะคะเฮาก็สิออกไปหาเลาะกินเขาต่อจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวไปชายหาดบ้านกรูดเนาะค่ะเพื่อนๆสิพาเพื่อนๆไปชมทะเลแล้วก็ไปเบิ่งหม้องกินเขาริมทะเลเนาะค่ะแต่ตอนนี้นางน้อยบ้านสวนก็สิพาเพื่อนๆชมเส้นทางไปก่อนนะคะเส้นทางที่จะไปบ้านกรูดค่ะไปหากินเขาริมทะเลนะจ๊ะยาวๆไปน้ำกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. แวะกินข้าวกินน้ำก่อนค่ะเพื่อนๆพาเพื่อนๆมาหาเลาะกินอาหารริมทะเลเนาะค่ะอันนี้เอิ้นว่าบ้านกรูดเนาะค่ะเพื่อนๆซื้อร้านกะปลาทูซีฟู้ดเนาะค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวหาสถานที่มองนั่งก่อนค่ะเพื่อนๆสงสัยสิเป็นพุ่นละค่ะซุ้มน่ารักด้านโน้นเนาะค่ะเพื่อนไปเลยจ้าไปกินข้าวกับนางน้อยบ้านสวนด้วยค่ะหาโต๊ะนั่งกันค่ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวนั่งหน่อยเสเบิ้งเนาะค่ะนะคะพวกเขาลูกผุ่นเนาะค่ะ
คือมหาธาตุเจดีย์ค่ะเพื่อนๆเมื่อกี้นักหน่อยบ้านสวนก็ได้ขี่รถลงมาเนาะค่ะกามาบ้านกูเนาะค่ะมากินข้าวด้านบนที่เราเห็นก็คือมหาธาตุเจดีย์พักกิจประการเนาะค่ะคลิปก่อนหน้านี้ที่เท่าไปไหว้ไปกราบไปขอพรมากแล้วค่ะเพื่อนๆนั่งหน่อยก็ลงมาบ้านกูเนาะค่ะมาหากินข้าวริมทะเลค่ะเพื่อนๆแบบชิลๆเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวสั่งอาหารก่อนค่ะเพื่อนๆอาหารเมนูวันนี้มีอะไรมั่งนะหลากหลายมากๆระหว่างรออาหารค่ะเพื่อนๆเขากลับมาชมวิวทะเลไปน้ำกันกันเนาะค่ะคลื่นแรงมากๆเลยค่ะเดี๋ยวน้องหน่อยบ้านสวนถ้าเพื่อนๆไปใกล้ชิดสัมผัสทะเลกันนะจ๊ะทะเลประจวบนะคะเพื่อนย่างลงไปไอ้ตำบ่ได้ค่ะเพื่อนมื้อนี้นักหน่อยบ้านสวนสิมาพักแถวบ้านกูดนะคะเพื่อนๆอาหารมาแล้วค่ะปลาอินทรีทอดน้ำปลานะคะแล้วก็ทางน้อยบ้านสวนสั่งกุ้งอบวุ้นเส้นไปค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวรอปลาหมึกย่างแล้วก็ข้าวนะคะเป็นตะแซ่บบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นตะแซ่บไหมคะมากินข้าวกับนั่งหน่อยบ้านสวนเด้อค่ะนั่งหน่อยบ้านสวนกินข้าวกันจ้าเพื่อนๆปลาหมึกย่างมาแล้วจ้าถ้าเพื่อนๆนั่งน้อยบ้านสวนขอกินเขากันเด้อจ้าฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้นั่งน้อยบ้านสวนตลอดทัวร์ในเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day.The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change.